ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวอะไหล่จักรยาน KKT Paddle ที่มีอายุมากกว่า 40 ปีให้เพื่อนๆชมเลยครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูบันได KKT กันนะพอดีว่าผมมีเรื่องที่แบบอยากจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยที่แบบเพิ่งเข้ามาติดตามก็อาจจะแบบยังไม่เข้าใจไงว่าเฮ้ยทำไมผมทำช่องแบบเฮ้ยทำไมมึงขี้โม้ยังวะขี้คุยยังวะอะไรเงี้ยก็คือจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วการแบบที่ผมโม้ไปมันเป็นการทำเพื่อความบันเทิงนะฮะก็คือมันเป็นการแสดงครับ เพื่อให้เพื่อนๆเกิดความบันเทิงนะฮะถามว่ามันเป็นการแสดงอะไรนะฮะก็คือการแสดงท่าแท้นี่แหละโหถามได้โอเคครับผมทีนี้เรามาเข้าเรื่องบันได KKT เลยดีกว่านะครับก็คือบันได KKT ตัวนี้นะประวัติความเป็นมาผมไม่รู้นะครับเพราะว่าผมน่าจะเกิดไม่ทันฮะนี่คือกล่องนะครับแต่ว่าผมขอเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวอะไหล่ตัวนี้นะฮะเพราะว่าคิดว่ามันเก่ามากแล้วก็แบบบางคนอาจจะเกิดไม่ทันหรือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ว่าถ่ายมาเพื่อนๆดูกันดีกว่านะครับโอเคขั้นแรกเลยคืออันนี้นะเป็นบันไดที่ถือว่าเป็นของมือหนึ่งนะเพราะว่ามันยังไม่เคยถูกใช้งานนะครับมันยังอยู่ในกล่องอยู่เลยนะฮะอันนี้คือกล่องของตัวบันได KKT นะครับที่กล่องเนี่ยก็จะมีเขียนว่า KKT Paddle นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดฮะซึ่งข้างล่างเนี่ยก็จะมีเขียนด้วยว่า Make in Japan นะฮะซึ่งถ้าถามว่าตัวนี้ของจริงไหมผมบอกได้เลยนะว่าของจริง1,000,000%นะครับของจริงและของเก่า1,000,000%เพราะว่าลองสังเกตดูนะเรื่องของโอซากุเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของเรื่องราวด้วยใช่ไหมว่าอะไรผ่านมายังไงไอสินค้าชิ้นนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คุยกันเล่นๆเท่าที่มันมีหลักฐานให้เราเห็นแล้วกันนะครับว่ามันเป็นมายังไงนะฮะก็คืออย่างแรกคืออะไหล่ตัวนี้นะของแท้ของเก่าแน่นอนนะครับเพราะอย่างแรกดูฮะสภาพกล่องนะฮะนี่ครับคือแบบงานเก่าใช่ป่ะมันไม่ใช่แบบเอากล่องมาทำใหม่นะแล้วคือแบบที่เห็นมันจะมีรอยขาดบ้างเล็กน้อยตรงนี้ถือว่าผมไม่ถือว่าเป็นรอยขาดนะเพราะว่าถ้า OS เล่นกันเนี่ยถ้าเกิดกล่องมันใหม่บ้างไม่มีรอยเลยเนี่ยคือมันดูไม่ของจริงไงคืออันเนี้ยมันเป็นการขาดที่ขาดเองนะไม่ได้ไปเปิดปิดแล้วขาดนะครับคือตามระยะเวลาเว้ยเพราะว่าตัวเนี้ยมัน40กว่าปีแล้วถามว่าผมรู้ได้ไงว่ามัน40กว่าปีนะครับเอางี้แล้วกันคือผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยผมได้มาได้ยังไงนะครับผมก็คือว่าผมไม่ได้ไปซื้อมาไม่ได้ไปอะไรมานั้นแต่สมัยก่อนพ่อผมครับเปิดร้านจักรยานฮะคือเปิดร้านจักรยานตั้งแต่ผมยังจำความไม่ได้แล้วคืออายุผมตอนนี้37แล้วจะ38แล้วนะดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวอะไหล่ตัวเนี้ยมันก็ต้องเก่ากว่าอายุผมเพราะว่าผมเกิดมาผมเห็นแล้วว่าพ่อผมเปิดร้านจักรยานมาก่อนแล้วนะครับยืนยันได้จากในรูปนะเนี่ยดูรูปเห็นไหมอันเนี้ยเด็กตัวเล็กๆที่นั่งอยู่เนี่ยคือผมนะแล้วที่ยืนอยู่เนี่ยคือพี่สาวผมนะครับแล้วถ้าเกิดมองไปข้างหลังสังเกตดูดีมันมีจักรยานแขวนอยู่นะฮะพ่อผมเปิดร้านจักรยานครับตั้งแต่ก่อนผมเกิดแต่รูปนี้คือผมเกิดแล้วไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุมันคือผมว่ายังไงมันก็ต้องเกิน37ปีเกินอายุผมซึ่งผมจะ38สิงหาแล้วผมไม่เขินนะเรื่องอายุคือบางคนพูดเรื่องอายุแล้วเขินไงแต่ผมไม่เขินนะเพราะว่าผมว่าคืออายุเยอะถึงเราจะอายุ30กว่าจะ40แล้วนะแต่ว่าเราโฟกัสเรื่องสุขภาพดีกว่าใช่ไหมทำยังไงให้แข็งแรงอะไรอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยแก่แล้วปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือว่าออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็คือพูดให้ฟังเผื่อแบบใครที่อายุเยอะแล้วคิดว่าเราแก่แล้วอะไรแล้วก็หันมาออกกำลังกายนะเพื่อที่สุขภาพเราจะได้แข็งแรงนะแล้วก็มีแรงทำงานไปนานนะแล้วตรงข้ามผมว่านะเอาจริงผู้หญิงสมัยนี้ผมว่าผู้หญิงสมัยนี้ชอบคนมีอายุด้วยมั้งเพราะว่าบางทีอายุผู้ชายอายุน้อยเขาไม่ได้ชั่วเขาไม่เลวนะแต่บางทีเขายังแบบอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมที่จะดูแลผู้หญิงเพราะฉะนั้นผู้หญิงเยอะมากนะครับที่ชอบผู้ชายมีอายุอันนี้ก็พูดไปเรื่อยพูดคือไม่ได้พูดอะไรคือกูพูดเอาดีเข้าตัวกูคือกูอายุเยอะแต่กูดีอะไรอย่างนี้ โอเคว่าไปเข้าเรื่องอะไรต่อนะครับทั้งหมดที่เล่าเมื่อกี้ก็คือว่ายืนยันว่าเฮ้ยมันอย่างน้อยมาอายุเกิน37ผมว่า38-40 ปีอัพเนี่ยมีนะสำหรับอะไหล่ตัวนี้นะครับบันได KKT ที
ทีนี้ข้างกล่องเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามีเขียนว่า Make in Japan นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นของญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ของไก่กาปลากระป๋องนะและเมื่อเราเปิดกล่องออกมานี่ต้องเปิดแบบเบาๆหน่อยนะกลัวว่ากล่องมันจะขาดคือผมไม่อยากจะเปิดไม่อยากจะอะไรเลยจริงๆอันนี้คือบันไดนี่บันไดสีทองสีบันไดนี้คือแบบยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับเงาวิบวับวิบวับ40 กว่าปีแล้วยังขนาดนี้นี่คือผมว่าหายากนะสภาพเนี้ยมันยังไม่ใช้ได้ไงยังไม่ได้ถูกประกอบได้ไงเพราะถ้าเกิดเราไปประกอบปั่นปุ๊บบางทีอาจจะมีรอยเท้ามีรอยใช้งานเนี่ยที่น็อตนี้สังเกตดูนะครับที่เกลียวนี่ยังไม่มีรอยเลยนะยังไม่ได้ถูกใช้งานจริงเป็นของมือหนึ่งจริงๆนะฮะตัวนี้แล้วก็สีทองเนี่ยดูครับสียังดีอยู่เลยฮะสนิมนี่คือผมว่าสนิมนี่คือเรียกว่าไม่มีเลยป่ะหรือแทบไม่มีอ่ะผมว่าถ้าเกิดว่าสนิมพวกเนี้ยนะอันนี้คือผมเอาออกมาแล้วก็เช็ดนิดหน่อยไงมันก็จะมีสนิมอยู่บ้างนะแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดเอาน้ำยาลงน้ำยาเคลือบเงาหรืออะไรเงี้ยลงผมว่าขัดสนิมให้ออกได้นะเพราะสนิมมันผมว่ามันน้อยมากจนแบบมันแทบไม่มีเลยตัวนี้สภาพดีมากนะครับตรงตัวบันไดเนี่ยจะเห็นว่าจะมีนี่ด้วยนี่ตรงนี้นะครับหยักนี้แถบหยักเนี่ยก็คือเอาไว้สำหรับเวลาเราปั่นไปเนี่ยตัวบันไดมันก็จะล็อกกับรองเท้าทำให้รองเท้าเราไม่ลื่นจากบันไดนะตรงนี้นะครับผมแล้วก็หน้าหลังครับมีนี่แถบเรื่องแสงนะครับสะท้อนแสงได้ขับตอนกลางคืนใส่ไปนี้ปลอดภัยนะทีนี้เราจะเริ่มลงดีเทลละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับมาดูกันนะฮะตรงที่ด้านนี้นี่ด้านนี้ด้านหน้าเนี่ยเรียกว่าด้านหน้าหรือด้านไหนอะนั่นแหละตรงหัวมันเรียกว่าหัวมันแล้วมันกลมๆนะนี่ครับมีเขียนว่าเจแปนนะแล้วก็มีโลโก้เหลี่ยมๆกลมๆนี้ผมว่าน่าจะเป็นโลโก้ของ KKT ป่ะไม่รู้เหมือนกันมาเกิดไม่ทัน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะผมเกิดมามันจำความไม่ได้อ่ะใช่ไหมแล้วก็ด้านข้างนี้ก็มีนี่ครับจะเห็นว่าจะมีแง่งตัวนี้ออกมานะฮะแง่งตัวนี้ออกมาด้วยน่าจะเป็นแง่งที่แบบข้างๆเนี่ยมันแล้วก็ถูกเชื่อมติดกันนะฮะน็อตเนิร์ดนี้ก็ยังใหม่เนียบนะครับเป็นน็อตที่ต้องใช้เหมือนกับไขควง4 แฉกป่ะนะไขนะครับผมถอดเข้าถอดออกได้ซึ่งน็อตนี้ก็ยังเนียนอยู่เลยนะสนิมไม่มีนะน็อตเนียนมากนะครับโอเคมาดูกันที่ตรงแกนฮะตรงเกลียวนะฮะด้านหนึ่งเนี่ยจะมีเขียนว่า L นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเขียนว่า R ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้รู้นะว่าอันไหนซ้ายขวาส่วนที่เราพลิกอีกด้านหนึ่งก็จะมีตัวเลขด้วยนะซึ่งตัวเลขตัวนี้ด้านหนึ่งเขียนว่า 18G ด้านหนึ่งเขียนว่า 14A ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่มันมีตรงนี้บอกอยู่นะก็ใครรู้อะไรใครแบบโอสคูจ๋าก็บอกผมหน่อยเพราะว่าเอาจริงผมไม่ใช่สายโอสคูเลยถ้าเกิดคนติดตามผมอยู่ก็จะรู้นะว่าผมมาเป็นสายแฟตแลนด์นะครับผมก็คือตัวนี้อะไหล่พวกนี้นะผมจะบอกสตอรี่เพิ่มเติมนะสตอรี่เพิ่มเติมเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อผมเนี่ยเขาขายจักรยานใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็เลิกขายไปแล้วก็ทำธุรกิจอื่นนะคือพ่อผมเนี่ยทำงานหลายงานมากในช่วงชีวิตเขานะครับเปลี่ยนงานทำธุรกิจหลายธุรกิจก็คือร้านจักรยานก็เป็นหนึ่งในที่เขาทำนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อผมเรียกว่าเป็นเจ้าแรกๆที่เอา BMX เข้ามาขายในประเทศไทยคือสมัยก่อนเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่พ่อผมได้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยจักรยานในประเทศไทยเนี่ยก่อนที่มันจะมี BMX เนี่ยมันยังไม่มี BMX ในประเทศไทยนะซึ่งพ่อผมเป็นแบบคนแรกหรือเป็นกลุ่มแรกๆที่เอา BMX เข้ามาขายนะแล้วก็พี่แย้ที่ขี่ BMX อยู่พี่อ้นนะน้าอ้นนะถ้าเกิดใครรู้จักนะก็คือน้าอ้นที่ขี่ BMX อยู่ที่กกท.อะไรอย่างเงี้ยนะก็บอกด้วยว่าเคยมาแข่งงานที่พ่อผมจัดเลยนะซึ่งอันนี้ผมเกิดไม่ทันจริงๆแต่คือพวกเขาเล่าให้ผมฟังผมก็มาพูดต่ออีกทีนึงซึ่งพูดถึงตอนนี้หลายคนอาจจะอยากรู้จักพ่อผมแล้วนะว่าพ่อผมเป็นใครพ่อผมก็คือคุณเสวกบ้องกสิกรนะฮะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนอกจากเปิดร้านจักรยานเนี่ยก็ทำนิตยสารจักรยานด้วยนะครับนิตยสารจักรยานใครเกิดทันบ้างนั่นแหละพ่อผมเป็นคนทำนะครับผมแต่ตอนหลังมาก็คือไม่ได้ทำเกี่ยวกับจักรยานแล้วก็จะมาทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่คืออันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดของขาบันไดนี้ว่าความเป็นมายังไงนะครับก็คือว่าคือพอเวลาผมจับกล่องแล้วก็แบบคือพ่อผมเสียชีวิตไปแล้วไงก็บางทีพอเราคิดถึงพ่อแล้วดูอะไรมันก็เหมือนเป็นเรื่องราวนะเพราะว่าเอาง่ายๆคือตัวนี้มันคือบันได KKT ที่หายากแหละแล้วก็เรื่องราวของมันก็คือมันไม่ใช่บันไดธรรมดามันเป็นบันไดของพ่อผมเพราะฉะนั้นผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าผูกพันนะ
แล้วก็มีความหลังกับมันแล้วก็คือมันเป็นบันไดของพ่อผมที่เป็นคนแรกๆที่นำเข้า BMX เข้ามาในประเทศไทยนะครับคุณเสวกมงคลศิกรแล้วก็เป็นเจ้าของนิตยสารจักรยานด้วยนะฮะดังนั้นอันนี้ก็คือสตอรี่ของมันนะครับผมสตอรี่ของบันไดตัวนี้นะทั้งหมดนี้ถ้าใครมีรายละเอียดเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกผมหน่อยก็ได้นะผมถือว่าเอามาแชร์กันนะสุดท้ายบันไดนี้นะครับผมก็คือเอาจริงอ่ะผมก็ไม่ได้อยากขายนะผมไม่ได้ร้อนเงินนะครับผมแต่คืออยู่กับผมนะผมก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรนะครับผมแต่คือถ้าเกิดว่ามีคนอยากได้เนี่ยผมแล้วแบบรู้สึกรักอุปกรณ์นี้จริงๆนะหมายถึงว่าชอบทางนี้จริงๆเนี่ยอยากจะได้ไว้ลองเสนอราคาไว้ก็ได้แต่คือบอกไว้ก่อนว่าโพสต์นี้ไม่ใช่โพสต์ขายบันไดนะครับผมไม่ได้อยากขายนะแต่ว่าถ้ามีคนที่แบบอยากได้จริงๆอ่ะไม่ใช่แบบคุณเสนอราคามาแบบ500อะไรอย่างเงี้ยมันคือราคาคุณไม่ได้อยากได้จริงอ่ะเนี่ยราคาคือคุณต้องอยากได้อ่ะเพราะว่าบางทีไม่งั้นเดี๋ยวซื้อไปต่อไปสมมติยกตัวอย่างสมมติซื้อต่อผมไปราคาหนึ่งแล้วแบบไม่ได้อยากได้เอาไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้อยากขายไงเพราะว่าเรื่องของพวกนี้ผมรู้นะครับว่ายิ่งเราเก็บไว้เนี่ยราคามันมีแต่ยิ่งขึ้นอ่ะผมเก็บไปอีก10 ปีก็ได้เพราะผมไม่รีบใช้ตังค์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมีคนอยากได้ก็ลองเสนอราคามาดูนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าอยากได้จริงชอบนี้จริงผมก็อาจจะขายให้ได้นะครับลองเสนอราคามาแล้วกันเอาเป็นว่าเสนอราคามาแล้วกันถ้าอยากได้จริงสำหรับบันได KT Paddle ตัวนี้นะลืมบอกไปนะว่าบันไดตัวนี้ผมมีอยู่อันเดียวนะไม่มีแล้วนะครับผมมีอันเดียวเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องคนที่อยากได้จริงสุดท้ายแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเยอะๆนะครับเพราะว่าเผื่อว่าผมไปเจออะไรมาอีกเนี่ยแล้วผมเห็นยอดวิวคลิปนี้คนดูเยอะมีคนสนใจเยอะนะก็จะได้เอามารีวิวอีกนะครับบ่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนดูน้อยผมคงไม่รีวิวแหละเพราะว่าผมไปทำคลิปอื่นดีกว่านะเพราะอย่างที่เห็นนะในช่องผมก็มีวิดีโอหลายแนวไงมีทั้งแนวมอเตอร์ไซค์แนวเอ็กซ์ตรีมแนว e-sport นะครับผมก็มีเนื้อหาเยอะแล้วคือเอาจริงว่าจะทำวิดีโอให้ครบอย่างที่ใจผมอยากทำแทบไม่มีเวลาด้วยซ้ำนะแต่นี่คือลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อว่ามีคนแบบสาย OS ชอบดูอะไรอย่างนี้เยอะนะก็ลองทำมาดูแล้วก็ถ้าเกิดจะให้ดีนะก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งมาด้วยก็ได้เพราะว่าเผื่อผมมาอัพคลิปใหม่ๆนะครับผมเกิดมีไปเจออะไรโดนๆมารีวิวอีกจะได้ไม่พลาดนะครับผมโอเคก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมก็มาถึงช่วงคำคมท้ายคลิปนะฮะสำหรับคำคมท้ายคลิปของวิดีโอตอนนี้ก็จะมีอยู่ว่าโบราณเขาว่าไว้ฝันเห็นงู แปลว่านอนหลับแล้วมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้าครับผม